วันทำนี่เอาได้เลยได้เลยเอ้าไอ้มึงบอกแมวด้วยกูรักแม่กูมากกูกลัวมากเลยอะไรแล้วลงไปแล้วเป็นยังไงบอกลงตายก่อนคนแรกเลยมันไกลไปไหมโอ้ยแกะนี่ยากเวอร์ยากโคตรมันต้องรูดเลยเว้ยถึงแม้ผมจริงกูจะหลุดออกมาก็ตามเฮ้ยมันรูดมันยิ่งคมยิ่งนั่นเว้ยรูดเลยแก้จากตายง่ายกว่าเฮ้ยเอ็ดโน่หนุ่มจะไม่กล้าเอาปล่อยนี้ออกให้กูก่อนปล่อยไหนปล่อยที่เนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนผมเท่าไหร่กลับมาเป็นคนเดิมแล้วไม่ยกกระเป๋าที่เดทอยอ่ะลองสปีดเวิร์กนะครับขอบคุณมากเพื่อน
แต่มึงก็ไม่คิดเห็นไหมเหมือนมึงปะใช่เหมือนกูเลยตอนทำกูไม่ได้คิดหรอกแล้วคนชอบไหมคนชอบประมาณ100อ่ะแล้วคนเป็นล้านโตเราคลาสสิกโอ้ยงานเล็กๆนี่มันยิ่งลำบากเพื่อนอีกเนาะหลุดแล้วหลุดง่ายยังไงยากไอ้อันเล็กๆอ่ะโอ้อันนี้ไม่สามารถไปลงเดี๋ยวเขาไปแกะต่อมึงอย่าดึงมันค่อยๆแก้เว้ยไปก่อนนะครับขอลงเรือก่อนครับบาย